อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand. นี่คือความฝันของพ่อใหญ่หนวดงอกที่จะเหาะได้นะครับสวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับจะเดินทางไปคุ้มศรีอุดมนะครับไปบริเวณข้างๆของโรงไฟฟ้าถนนข้างๆโรงไฟฟ้านะครับเพราะทางถนนตรงนี้เหมาะสำหรับการขี่รถที่เมพไปขายรถซูเปอร์แมนนะครับเราต้องไปถนนที่ไม่มีรถผ่านนะครับแล้วก็มีผู้ดูแลคอยปัดรถหนีนะครับก็คือตากล้องของพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับอย่าไปทำคนเดียวนะครับนี่คือความฝันของพ่อใหญ่หนวดงอกที่จะเหาะได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขี่รถมาแล้วครับนี่ดัดแปลงจากรถจักรยานนะครับแข็งแรงนะครับเพราะว่าเราต้องเข็นขึ้นโนนก่อนนะครับหรือว่าเป็นภาษาลาวก็คือโย่ขึ้นโน่นแล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงควายนะครับเด้อใส่พลังงานนะครับบ่แม่นรถของคนพิการนะครับเด้อเป็นรถสำหรับคนออกกำลังกายนะครับเด้อสำหรับคนแข็งแรงออกกำลังกายนะครับเด้อเนื้อหาตอนนี้จะได้เห็นการใช้สมดุลชีวิตนะครับเด้อมีบาลานซ์นะครับมีสมดุลชีวิตมีทำงานบ้างพักผ่อนบ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับเด้อนี่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือตอนขึ้นเนินนะครับตอนขึ้นเนินวิ่งเอาอาศัยให้เหงื่อออกนะครับนี่แล้วก็ไหลลงมานะครับนี่เมียบเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนประกอบมีดังนี้นะครับเริ่มจากส่วนที่เป็นล้อนะครับเป็นล้อมาจากส่วนหน้าของจักรยานนะครับตรงนี้เป็นไม้ที่จากตู้นะครับจากตู้เสียผ้านะครับเด้ออันนี้จากล้อของจักรยานนะครับเด้อล้อของจักรยานแต่ว่าเอาเข้าใส่นะครับเด้อด้านหลังนี้นะครับด้านหลังนี้คือกล่องไฟนะครับ
สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาขี่รถที่คล้ายๆลักษณะการเหาะของซูเปอร์แมนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอีกหลายๆตอนนะครับ บ๊ายบาย